เป็นคนแบบนี้รู้ไหมให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye วงเขาดัง ถ้าไม่ติดช่วงโควิดอ่ะเขามีงานเล่นตลอดคุณมี เล่นดนตรี เล่นอะไรวะเนี่ยวันนี้เขาจะโซเชียลเยอะ คุยกับแฟนเงี้ยเหรอ อุ้ยบ้าทำไมพูดจาอย่างนี้ ใครต้องปิดตัวนะ ของเราไม่มีค่ายเรายังปิดเลย เกลิสสี่สาวน้องใหม่กับความสามารถทางดนตรีระดับ A บวก ล่าสุดเนี่ยปล่อยเพลงมา ชื่อ โกเมนนาไซ เฮ้ยเคยฟัง ร้องไง โกเมนาไซโกเมนาไซ สนุกสาวเช็ดภาพตรง